และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงการแบทเทิลคู่สุดท้ายคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างขุนพลกับฮาร์ดครับและคู่นี้นะครับจะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Dance พร้อมนะครับถ้าน้องทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start พอจะเดาได้อยู่แล้วว่าต้องเจอฮาร์ด ขุนดูเป็นเซนเตอร์แล้วก็ฮาร์ดก็อยากเป็นเซนเตอร์เหมือนกันตั้งแต่เข้ารายการมาก็ค่อยๆสนิทกันเรื่อยๆแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องมาแบบแบทเทิลกันอ่ะก็ค่อนข้างหนักใจอยู่หน่อยๆครับอยากเดบิวต์กับขุนฮาร์ดก็มองว่าตอนนี้ขุนก็สามารถเดบิวต์ได้แล้วพอฮาร์ดต้องมาแบทเทิลกันเพื่อหาคนตกรอบแล้วต้องเป็นขุนจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันยากคู่แบทเทิลของพี่ฮาร์ดคือขุนพลครับตอนแรกคิดว่าพี่ขุนน่าจะคู่คนแบบอโปดูเป็นแบบชายออกมามีแบบเป็นแบบฟิลเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าพี่ขุนพลออเดอร์นะพี่ฮาร์ดก็เช่นกันเบสิก2 คนนี้แน่นมากก็แบบเป็นคนมีของมาทั้งคู่แต่ว่าขุนพลอ่ะมีประสบการณ์มาแล้วแหละฮาร์ดอ่ะก็คือทุกอย่างครบหมดแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบยังไม่ปลดล็อกตัวเองด้วยความที่พี่ขุนเขาแบบชายสุดๆไปเลยรู้สึกว่าพี่ขุนก็น่าจะแบบเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์มากกว่าน่าจะชนะพี่ฮาร์ดได้จะรู้สึกว่าคู่นี้น่าดูมากเพราะเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเซนเตอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทำไมถึงจับคู่กันผมว่าฮาร์ดกับผมมีความคล้ายๆกันตรงเรื่องสกิลครับร้องได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เหมือนกันแบบความหลากหลายที่แบบไม่ได้ชัดไปสักทางเลยพี่ว่าขุนกับฮาร์ดร้องได้เต้นโอเคถ้าเจอกรุ๊ปหรือเจอเพลงที่ลงตัวก็อาจจะเป็นเซนเตอร์กันได้ Dream about you twice every day Wish that I could see your face Wanna think your days You're nobody good boy Gone bad Nobody good boy Gone bad I'm trying to hit the good boy Gone bad เด็กๆหลายคนก็จะคิดว่าพี่ขุนทำดีมาตลอดเก่งมาตลอดเอาใครไปสู้กับพี่ขุนใครจะสู้ได้นะอันนี้คือฟีดแบ็กของเด็กๆพี่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะถ้าฮาร์ดทะลุอะไรบางอย่างได้อ่ะพี่ว่าฮาร์ดจะทะลุไปไกลเลยก็เลยรู้สึกว่าการที่เอาฮาร์ดมาเจอขุนมันอาจจะเป็นการชาเลนจ์ฮาร์ดที่ดีเหมือนกันเพราะมันจะเป็นสิ่งที่การันตีแล้วบอกได้เลยว่าพี่ฮาร์ดจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่มันแอบวัดใจระดับหนึ่งแล้ววัดใจเรามากๆด้วยเราเห็นฮาร์ดตั้งแต่วันแรกแล้วเราบอกพี่ยงเลยวันแรกว่าคนนี้มีคาริสมาของความเป็นเซนเตอร์มันก็ยากสำหรับฮาร์ดเหมือนกันถ้าพูดตรงแต่ว่าฮาร์ดชอบทำงานหรือว่าอยู่กับคนที่เก่งกว่าอยู่แล้วไม่รู้ฮาร์ดรู้สึกว่ามันจะทำให้ฮาร์ดสามารถที่จะไปอยู่ระดับเดียวกับเขาได้เร็วของพี่ขุนเองสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากให้ขุนได้แบทเทิลกับฮาร์ดจริงๆอ่ะมันคือเรื่องของการทำทีมเวิร์กโดยที่ในเวลาทำงานคืองานในเวลาที่เป็นเพื่อนคือเพื่อนเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องของการทำงานในชีวิตจริงแหละพี่อยากให้ขุน respect ฮาร์ดในฐานะคู่แข่งเหมือนกันโจทย์ในการแบทเทิลก็คือโวคอลและแดนมันไม่ใช่โวคอลอย่างเดียวละไม่ใช่แดนอย่างเดียวละมันคือโวคอลและแดนโจทย์เพลงของพวกน้องก็คือว้าวพอขึ้นมาฮาร์ดไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าคือฮาร์ดไม่ได้ฟังเพลงนี้บ่อยแต่คือรู้จักเพราะว่าแบบเพลงนี้ดังมากผมชอบเพลงนี้มานานมากๆผมเคยแบบนั่งฟังเพลงนี้แล้วอินมากๆพอรู้ว่าจะได้มาร้องเพลงนี้แล้วก็มาแดนซ์เพลงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำมันเป็นเพลงสากลพอมันเป็นเพลงสากลแล้วจะทำได้ดีไหมแล้วเพราะว่าฮาร์ดมีปัญหาเรื่องแบบสำเนียงด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งเราจะให้น้องร้องเวอร์ชันร็อกเดี๋ยวจะทำการ rearrange แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเดี๋ยวจะทำเวอร์ชันที่มีการเต้นเข้าไปด้วยอาจจะมี dance break เพิ่มขึ้นมาอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะเดี๋ยวน่าจะ rearrange แบบใหม่ฮาร์ดอยากลองเพลงร็อกมานานมากเลยแต่ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนุกดีครับเขาจะทำให้เป็นเพลงร็อกอะฮะมันจะมีความกรันช์ก็คือแบบเหมือนแบบเสียงคูดๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าถนัดกับสิ่งนี้อยู่ครับเพราะว่าตอนโชว์เคสได้ทำสิ่งนี้บ่อยด้วยแล้วก็เจ็บคอมากแต่ก็รู้สึกว่านั่นแหละเจ็บคอในวันนั้นได้เอามาใช้ในวันนี้ครับ
อยากให้นำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเอง เราไม่ได้อยากให้น้องมาเพอร์ฟอร์มแล้วเหมือนกันนะมันต้องเป็นตัวของฮาร์ดกับตัวของคุณเองอย่าอยู่ที่เดิมอะไรที่ไม่เคยทำลองทำมันชาเลนจ์ตัวเองดังนั้นอันนี้อยู่ที่พวกน้องดีไซน์ว่าพวกน้องอยากดีไซน์ยังไงแต่สุดท้ายต้องมีความเป็นแบทเทิลมากกว่าโชว์นิดเล็กถ้าสมมติน้องจะบอกว่าเต้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของโชว์ดังนั้นแบทเทิลร้องก็ต้องเป็นแบทเทิลจริงๆจุดอ่อนผมคือเรื่องไอเดียเต้นผมเป็นคนที่เต้นได้แต่ต้องมีท่าให้อะไรเงี้ยแต่ฮาร์ดเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขาคิดเรื่องเต้นได้ดีสิ่งแรกที่ฮาร์ดเวิร์กเลยคือเรื่องร้องเรื่องคีย์คอยถามคนตอนนั้นน่ะแทบจะทั่วบ้านเลยแบบจะถามแบบเรื่องสำเนียงบ่อยมากว่าแบบมันออกเสียงยังไงต้องเชื่อมคำยังไงเว้นจังหวะยังไงให้ฟังแล้วดูไม่แปลกอะไรเงี้ย I worked my whole life to get high just to realize everything I need is on the ground. My world's been hectic, seems electric, and I'm waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message to let you know that every single minute I will watch you, I regret it. Every day, every night, I've been thinking about getting you and I. ที่ขุนส่วนการร้องอ่ะค่อนข้างจะยากกว่ามันดูแบบเทคนิคเยอะกว่าแหละถ้าพูดตามตรงดังนั้นจริงพี่ฮาร์ดจะต้องสู้ด้วยไดนามิกหรือสู้บางอย่างตั้งแต่ต้นอ่ะไม่งั้นมันจะถูกกลบจากพี่ขุนต้องท่อนเวอร์ส2ได้ถ้าอาจจะต้องไปปรับอะไรยังไงไหมหรือว่าจะต้อง strict dynamic เพิ่มขึ้นไหมเนี่ยต้องมาลองไปดูอีกทีนึงคือเหมือนเมื่อกี้พี่ฮาร์ดมาด้วยอินเนอร์ที่ร้องแล้วก็เราแบ่งกันคนละครึ่งเพลงกันกับขุนอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยให้ปรับ mindset ใหม่ว่าเราแบทเทิลของเรามันก็ต้องเลิศของเขามันก็ต้องเลิศอะไรอย่างเงี้ยหรอไหมเมื่อกี้ดูแบบไม่ค่อยสู้กันอะสามัคคีไปหน่อยเราเดี๋ยวแต่ว่าเราแข่งเสร็จแล้วเราสามัคคีเหมือนเดิมนะหลังจากนั้นฮาร์ดเลยเวิร์กเรื่องร้องแบบมากขึ้นตอนแรกก็เยอะแล้วแต่อันนี้ก็คือแบบเยอะขึ้นไปอีกเลยฮาร์ดไม่ได้มีความหมายของคำที่ร้องออกมาว่าคำนั้นฮาร์ดรู้สึกอะไรอยู่แต่ตอนนี้ฮาร์ดร้องให้เนื้อถูกคีย์ถูกเมโลดี้ถูกแต่ไม่ได้มีความรู้สึกในคำนั้นๆถ้าเกิดฮาร์ดมีความรู้สึกในคำนั้นๆแอคชั่นบอดี้แลงเกจต่างๆออกมามันจะออกมาเองคือถ้าทำเรื่องร้องได้จนเขาไม่สามารถเปรียบเทียบเรื่องร้องได้ขนาดนั้นแล้วพอถ้าสมมติว่าเขาไปเปรียบเทียบเรื่องเต้นฮาร์ดก็อาจจะมีโอกาสชนะของฮาร์ดรู้สึกว่าสำหรับผมคือค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะร้องดีกว่าเขาตอนนี้ก็จริงความรู้สึกนะฮะแต่ถ้าเพอร์ฟอร์มเขาดีกว่ามันก็อาจจะทำให้ภาพรวมดูไปทางเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับเรื่องเต้นค่อนข้างเซอร์ไพรส์พี่ฮาร์ดของพี่ฮาร์ดดูน่าสนใจแบบอย่างเงี้ยมันโชว์ให้เห็นมันก็เลยรู้สึกว่าโหคนนี้เขาดูมีการแบบโชว์ออฟตัวเองออกมาในสไตล์ที่เขาทำพี่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนคนนี้แอบดูดสายตาได้มากกว่าแต่แค่ว่ามันมาตอนต้นแต่ตอนปลายมันดูแผ่วๆมันดูทิ้งไปรู้สึกว่าตอนเต้นตอนนั้นฟิลมากฟิลแบบไม่ได้รู้สึกเครียดไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็รู้สึกแบบเป็นตัวเองพอเห็นฮาร์ดเต้นอ่ะมันดูเป็นฮาร์ดคนใหม่อ่ะฟีลแบบฮาร์ดที่มั่นใจกว่าเดิมอะไรเงี้ยพี่ขุนเป็นคนที่ใช้ร่างกายดีแล้วมีความคล่องตัวแหละแล้วก็เต้นได้ค่อนข้างโอเคด้วยแต่แค่ว่ามันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าอย่างพอพี่ขุนเต้นอ่ะพี่ขุนจะเต้นกับมูฟเมนต์เนาะกับท่าแต่ว่าไม่ค่อยโชว์อารมณ์ออกมาให้เห็นมันเลยเหมือนขาดคำว่าโชว์ออกมานิดนึงรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยังไม่ค่อยหลอมไปกับตัวท่าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ยากสำหรับผมคือความแบบว่าต้องแบบเขาเรียกอะไรบาลานซ์เวลากับการซ้อมก็วันที่เพิ่งแบบได้อัปเดตบีทมาฮาร์ดก็เลยแบบมีเวลาตรงนั้นในการแบบคิดท่าอะไรอย่างงี้ให้มันแบบเป็นตัวเองแล้วก็ดูดีแต่ว่าเหมือนขุนไม่ค่อยได้มีเวลาแล้วเมื่อคืนก็น่าจะต้องคิดจนดึกดันไม่สบายด้วยช่วงไม่ถึงอาทิตย์ก่อนจะโชว์ฮะแล้วท่ามันก็ยังดันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยตอนนี้ผมเหมือนแบบต้องเหมือนแบบเอาชนะตัวเองให้ได้กับเวลาที่มีน้อยเหมือนฮึดขึ้นมาสู้อะตี 2 ตี 3ผมก็นั่งแบบคิดท่าแล้วก็ส่งให้ครูดูอะไรเงี้ยฮะหนูขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหมพี่อยากปรับท่าให้ถึงคนแต่ไม่รู้ว่าจะน้อยแล้วมีเวลาไหมท่าโซโล่หนูอ่ะยังไม่รอดสำหรับพี่ตอนนั้นเหมือนครูเจด้าก็แบบค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องท่าเต้นของผม
ส่วนฮาร์ดก็คือดุมากตอนนั้นแบบดูเหมือนเสือที่จะมาล่าเหยื่อรู้สึกเครียดแล้วคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย วันนั้นก็เลยถามว่าแบบคือถ้าเครียดหรือว่าแบบมีเรื่องอะไรแบบเล่าให้ฟังได้อะไรเงี้ยอย่างน้อยคือต่อให้จะช่วยแก้ปัญหาให้ไม่ได้อย่างน้อยก็แบบรับฟังได้แล้วพอแบบคุยกันก็เข้าใจขุนมันมากขึ้นครับ ผมชอบฮาร์ดอย่างหนึ่งคือเหมือนฮาร์ดก็แบบว่าไม่ได้เทคว่ามันเป็นการสู้อะแต่มันเป็นการทำงานด้วยกันแล้วแบบทำให้มันเป็นโชว์ที่แบบว่าคนจะจำให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมชอบคำนั้นของฮาร์ดมากแล้วรู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำต่อให้มันแบบทำให้ได้อะไรเงี้ยแบบถ้าฮาร์ดอยากจะเดบิวต์ด้วยกันฮาร์ดต้องชนะขุนให้ได้ยังไงก็ไม่ยอมฮาร์ดแน่ๆเราจะทำให้ 65% ของเรากลายเป็น 100% ที่สู้ฮาร์ดได้ไม่มีทางฮาร์ดคิดว่าขุนไม่มีทางอ่อนข้อให้อยู่แล้วกลัวตกรอบสู้ด้วยทุกอย่างที่ฮาร์ดมีแล้วก็ความมั่นใจฮาร์ดคิดว่าฮาร์ดต้องมั่นใจก่อนว่าฮาร์ดสู้ได้ฮาร์ดถึงจะสู้ได้ My life's been magic, it's fantastic. You see that, but only warm in the mattress. ตอนนี้อินเนอร์เราคือดุยัง และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงการแบทเทิลคู่สุดท้ายคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างขุนพลกับฮาร์ดครับน้องๆทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลง On the Ground ของ Rosé และคู่นี้นะครับจะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Dance ขุนพลฮาร์ดพร้อมนะครับถ้าน้องทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Find it when you want it, suddenly you have it. You find out that you go just plastic. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I worked my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I worked my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the everything I need to My world's been hectic, seems electric. But I've been waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message and let you know that every single minute I'll be without you, I regret it. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I work my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on, everything I need is on the ground. Everything I need.
figure it out. Everything I need is underground. Just drop by your house, so far from you now, but I figure it out. Everything I need is on. Everything I need is.และนี่คือ On the Ground โดยขุนพลและฮาร์ดนะครับ อยากพักหายใจกันก่อนไหมฮะ นิดนึงก็ดีฮะ โอเค น่าจะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้น้องๆทั้งสองคนนะครับ พูดความรู้สึกสั้นๆสำหรับโชว์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ใครหายหอบก่อนเชิญครับ มิชชั่น4มิชชั่นนี้เป็นสำหรับผมมันไม่ใช่การแบทเทิลฮะมันคือ ผมรู้จักฮาร์ดมากขึ้นนะฮะมีวันหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่น่าจะทำได้แน่เลยแบบมิชชั่นเนี้ยผมนั่งเปิดใจคุยกับฮาร์ดนะฮะว่า รู้สึกว่าตอนนี้แบบจากตอนแรกที่รู้สึกมั่นใจกับมิชชั่นนี้มากๆมันกลายเป็นว่าเบื้องหลังคือเรามีการป่วยด้วยแล้วแบบว่าหลังๆมาเราเริ่มเครียดพอเราหายไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมามันเหมือนแบบเราตามฮาร์ดไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมิชชั่นที่สนุกมากๆอย่างหนึ่งคือฮาร์ดแฟร์กับผมมากๆฮะคือเขาช่วยผมตลอดเลยไม่ว่าจะแบบว่าเรื่องเต้นเรื่องการคิดท่าอะไรเงี้ยคือรู้สึกขอบคุณฮาร์ดตัวนี้มากๆคือแบบเราแบบรู้สึกโล่งใจที่อยู่กับอยู่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแบบว่าเราจะรอดไม่รอดใครจะเป็นยังไงก็ขอให้ปลายทางเราได้อยู่ด้วยกันครับ ขอบคุณคุณพลมากนะครับ มาถึงฮาร์ดแล้ว มาซะซึ้งเลย ก็จริงๆเขาเองก็มีเรื่องให้เครียดเยอะในช่วงนี้ แล้วก็เวลาก็มีน้อยครับฮาร์ดก็เลยขออนุญาตครับคือบอกมันตรงๆเลยว่าแบบมึงมีอะไรก็แบบบอกกูได้ทุกเรื่องคือต่อให้เป็นคู่แข่งกันจริงๆแต่ว่ากูรู้สึกว่ายังไงมิตรภาพสำหรับกูมันก็สำคัญกับผลแพ้ชนะขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากนะครับต่อไปน่าจะเป็นหน้าที่ของพี่ๆทีมเกสก่อนครับฮาร์ดร้องดีมากโดยท่อนเปิดทุกอย่างการเพอร์ฟอร์มการแสดงสีหน้าท่าทางอินเนอร์ทุกอย่างชายนิ่งมากๆตอนนั้นบนเวทีทำได้ดีมากติดอย่างเดียวครับตอนที่มันเปลี่ยนดนตรีเนาะไปเป็นร็อกนิดหน่อยพี่รู้สึกว่ามันเราติดแบบเกินไปนิดมันทำให้คือถ้ามันมาแบบบางลูกผมรู้สึกว่ามันจะพอดีแต่ตอนนี้มันอาจจะติดกันไปในหลายๆห้องมันติดกันไปหน่อยมันเลยทำให้ฟังไม่สบายนิดหนึ่งฟังไม่ลื่นนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าตอนพาเต้นคือว้าวโลกแตกไปเลยใช่ครับเป็นคนใช้บอดี้ได้ดีมากๆส่วนขุนพลตอนเราลองท่อนเวิร์สตอนแรกรู้สึกไม่ค่อยส่งแต่พอมาอยู่ด้วยกันนะครับเหมือนเป็นท่อนที่มันเต้นคู่หรือว่าร้องคู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยความperformance ณตอนนั้นด้วยคาริสมาต่างๆมันออกมาได้ดีกว่าฮาร์ดตอนนี้ก็คือฮาร์ดเปิดได้ดีแล้วคุณพลจบได้ดีเลือกยากครับขอบคุณไนซ์มากนะครับต่อไปบิลกินเชิญครับ
ผมว่าเป็นหนึ่งในโชว์ที่ผมประทับใจมากจริงๆแล้วสำหรับการคอมเมนต์ในเรื่องของ vocal และ dance นะผมรู้สึกว่าทั้งสองคนน่ะมีสกิลที่ดีและสำหรับผมรู้สึกว่ามันครบอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรในเชิงเทคนิคมากเพราะว่าทั้งสองคนดูมีเทคนิคที่แข็งแรงอยู่แล้วเลือกใครก็ได้ไม่อายรู้สึกว่าทั้งสองคนแบบเก่งสุดๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับจะเลือกคนที่รู้สึกว่ารู้สึกมากที่สุดชัดที่สุดสำหรับโชว์ที่ดูแล้วกันครับผมขอบคุณบิลกินมากนะครับต่อไปทีมดีเรคเตอร์เริ่มจากพี่อั้นเลยครับเชิญครับพี่ ถ้าสังเกตดูดีๆนะมันเป็นแบทเทิลที่หันหน้ามาปะทะกันอะน้อยกว่าคู่อื่นๆเลยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่แบทเทิลกันมากกว่าหลายๆคู่เลยด้วยซ้ำมันมาสู้กันด้วย energy แล้วมาสู้กันด้วย inner ด้วยการถ่ายทอดอารมณ์ด้วยพลังอะฮาร์ดคือสายตาตอนเปิดมาสายตาฮาร์ดจ้องมองนี่คือแบบเดือดแล้วอะแค่ตาก็เดือดแล้วอะแล้วตอนที่จะเข้าช่วงเต้นอะปึ๊บพี่กับพี่ปุงกรี๊ดพร้อมกันครับกรี๊ดยังไงอีกแล้วเหรอ กรี๊ดในใจครับพี่ขุนอันนี้พูดแล้วเหมือนจะเวอร์นะแต่พี่รู้สึกจริงคือฉาก CG ข้างหลังอะจริงๆมันเป็นภาพแอบสแตรกใช่ไหมแต่ตอนพี่ขุนโชว์อะมันมีแวบหนึ่งพี่เห็นมันเป็นรูปเสือคือมันออร่ามันออกมาจนมันแบบมันเหมือนในการ์ตูนอะที่มันแบบออร่ามันออกมาแล้วเห็นมีเสืออยู่ข้างหลังอะเป็นปราณไทเกอร์ มันอาจจะดูเวอร์แต่พี่รู้สึกมันเห็นอย่างนั้นจริงมันเห็นแวบหนึ่งขึ้นมาจริงๆทั้งคู่ถ้ามันมาด้วยฟีลลิ่งมันไม่ได้ขนาดนี้มันจะไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันแบทเทิลได้ขนาดนี้หรอกทั้งสองคนมันแบบเดือดมากจริงๆสนุกมากครับขอบคุณครับ เหมือนกับเรากำลังดูการปะทะกันของเหลียงเฉาเว่ยและหลิวเตอหัวในหนังเรื่อง Internal Affair ขุนพลนี่ตอนนี้คือแบบเราไม่ question ขุนพลอีกแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่เจอกันครั้งแรกตอนนี้ขุนพลเหมือนแบบพระเอกตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้อาจจะรู้สึกว่าในท่อนร้องแรกขุนพลอาจจะแบบทำให้เราสะใจได้กว่านี้อีกนิดนึงแต่ที่เหลือแบบไม่ได้ติดอะไรเลยส่วนฮาร์ดก็รู้สึกว่าวันนี้ตกใจว่ามันฮาร์ดมันเอาจริงแล้วมันไปเข้าห้องการเวลาอะไรมาวะ สู้ได้ดีมากจริงๆอ่ะวันนี้ผมทำบีทเนี้ยตอนทำอ่ะแล้วก็นึกภาพตอนนี้สิ่งที่มันโชว์มันเกินกว่าที่ผมคิดไปอีกอ่ะแล้วเมื่อกี้ตอนดูคือใจสั่นมากแบบว่าโคตรเด็ดขาดสุดยอดครับทั้งคู่ขอบคุณครับ คู่นี้เป็นคู่ที่แบบรอดูจริงๆเพราะว่าตั้งแต่ดูซ้อมแล้วรู้เลยว่าแบบเดือดแน่ๆอันแรกเลยชื่นชมขุนพลมากๆน้องไม่สบายเจอครั้งที่1ขุนพลเป็นยังไงบ้างทรงๆครับครั้งที่2มาเพอร์ฟอร์มให้ดูเราเห็นว่าน้องยังทำได้ไม่ดีแล้วก็มีความเครียดน่าจะเครียดทั้งเรื่องของฝึกร้องด้วยแล้วก็มันเป็นเต้นด้วยก็พยายามแชร์กันต่างๆแล้วก็ในใจเราคิดตลอดว่าขุนพลสเตจนี้ยากแน่ๆเพราะว่าเวลาน้อยแต่จะบอกว่าวันนี้สิ่งที่ขุนพลทำไม่ได้ลดมาตรฐานความเป็นขุนพลเลยส่วนฮาร์ดคล้ายๆกับพี่โฟเลยเพราะว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของฮาร์ดที่ค่อนข้างตกใจฮาร์ดเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอสเตจนี้ฮาร์ดได้ใจพี่มากๆแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นฮาร์ดมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ พี่รู้สึกว่าเห็นความกังวลบางอย่างในขุนพลในน้ำเสียงหรืออะไรที่รู้สึกว่ามันมีความเหมือนไม่กล้าใส่สุดบางอย่างในการร้องนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะไม่สบายด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าโชว์เนี้ยก็ยังเป็นโชว์ที่มันน่าประทับใจมากๆเหมือนเดิมคือมันแค่เราบังเอิญรู้ว่าเคยได้ยินตอนที่ไดเรคเตอร์เช็คว่ามันมีบางเทคนิคที่ขุนเคยทำได้แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้ยินนะคะก็เลยรู้สึกเสียดายนิดหน่อยในจุดนี้ส่วนของพี่ฮาร์ดนะคะตกใจเหมือนกับพี่โฟพูดว่าแบบเมื่อกี้ยังถามพี่อันว่าฮาร์ดเขาไปอะไรมาจากไหนเนี่ยคืออยู่ดีๆใช่เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ว่าสิ่งที่ฮาร์ดเคยขาดมากที่สุดเลยอะคืออินเนอร์อยู่ดีๆฮาร์ดก็คือดีขึ้นมามากๆในเพลงนี้นะคะแล้วก็เหมือนพี่เข้าใจฮาร์ดเลยว่าฮาร์ดจะรู้สึกว่าแบบต้องมาสู้กับขุนพลแล้ว
รู้สึกประทับใจที่ฮาร์ดแบบสู้แล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่กดตัวเองแต่กลับทำให้เป็นแรงผลักดันได้นะคะแล้วก็การร้องก็ร้องได้ดีก็จะมีแบบรู้สึกว่ามันล้นนิดหน่อยในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเพอร์ฟอร์มของฮาร์ดวันนี้มันน่าประทับใจมากคือจริงๆอยากบอกว่าโชว์เนี้ยมันเป็นโชว์ที่พวกเราตื่นตาตื่นใจมากพอมันเป็นแบทเทิลก็อาจจะต้องเลือกสักหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สามารถเลือก2 คนในครั้งนี้ได้ค่ะครับในส่วนหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปจริงๆขุนพลเองไม่ได้เป็นเซนเตอร์มาเพราะเขาเป็นขุนพลน่ะแต่จริงๆขุนพลเป็นเซนเตอร์ได้เพราะความพยายามของเขาแล้วการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วมีวินัยมากๆเขาทำด้วยแอคชั่นที่เขาพยายามมาตลอดแล้วเขาละทิ้งเพื่อจะได้บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาโดยง่ายแล้วเรา appreciate สิ่งนั้นขุนพลเราเห็นอยู่เสมอว่าขุนพลต้องสละอะไรหลายๆอย่างมากเพื่อมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วบางคนอาจจะไม่ได้เห็นตรงนั้นเพราะเขาเห็นเบื้องหน้าของขุนพลที่ได้ไปแล้วแต่จริงๆแล้วขุนก็พยายามอย่างหนักกว่าจะได้ตรงนี้มาเหมือนกันสิ่งที่เราเห็นมาตลอดคือการไม่ทะลุของฮาร์ดแล้ววิธีอะไรล่ะที่มันจะอยู่ในเกมการแข่งขันนี้แล้วมิชชั่นนี้น่าจะเป็นมิชชั่นที่พิสูจน์ตัวฮาร์ดแล้วกันว่าฮาร์ดจะสามารถ survive และเป็น survival ที่แท้จริงได้หรือไม่อยากจะบอกน้อง2 คนว่ามันสักเซสมากๆในเวทีนี้แล้วเราภูมิใจในน้อง2 คนมากขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทั้งทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ทุกคนนะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญโหวตครับและนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง7 คนนะครับและผู้ชนะในครั้งนี้ฮาร์ดครับทีมเกสกับทีมดีเรคเตอร์มีอะไรจะพูดไหมครับจะบอกว่าไม่ต้องเสียใจทั้งสิ้นมันโคตรสมศักดิ์ศรีเก่งมากทั้ง2 คนขอบคุณมากขอบคุณครับครับขอบคุณขุนพลมากเช่นกันนะครับพี่ก็เชื่อว่าถ้าไม่มีขุนพลโชว์นี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้แน่นอนเจอกันที่เรดโซนครับเชิญครับและในคู่นี้เราก็ได้วินเนอร์ของเราแล้วเนาะฮาร์ดตอนนี้ฮาร์ดรู้สึกยังไงบ้างครับที่ตัวเองได้เป็นผู้ชนะขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณขุนพลด้วยครับคือถ้าไม่มีขุนพลฮาร์ดว่าฮาร์ดก็ทำโชว์นี้ไม่ได้เหมือนกันพี่ปุงครับถ้าทำได้ฮาร์ดรู้สึกว่าฮาร์ดได้รับความช่วยเหลือจากพี่ปุงเยอะมากไม่ว่าจะทั้งแนะนำการร้องสำเนียงภาษาอังกฤษขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์ทุกคนด้วยที่คอยแนะนำแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นคำแนะนำฮะ
เก็บเอามาปรับปรุงอยู่ตลอดขอบคุณครับ ขอบคุณฮาร์ดเองมากเช่นกันนะครับผมที่เป็นฮาร์ดแบบที่ทะลุสักทีเจอกันในมิชชั่นต่อไปครับขอบคุณครับ เอาจริงเลยก็เขาก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบเหมือนเพื่อนเราสมเด็จอะดูเพื่อนในจอตอนเนี้ยคือแบบภูมิใจอะ และตอนนี้นะครับในมิชชั่นที่ 4 การแบทเทิลของน้องๆเทรนนีทั้ง 12 คู่ได้จบลงแล้วครับอยากจะให้พี่ๆทีมเกสทั้ง 2 คนนะครับฝากอะไรถึงน้องๆทั้ง 24 คนด้วยบิลกินเชิญก่อนเลยครับเป็นวันที่ผมสนุกมากๆเลยนะรู้สึกว่าได้มาดูน้องๆที่เคยเจอกันมาแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายบางคนก็ไม่เคยเห็นความสามารถในมุมนี้บางคนเคยเห็นแล้วรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นอีกไปอีกไกลเลยจากที่เราเคยเห็นในวันนั้นเลยเงี้ยรู้สึกว่าทุกๆคนสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความตั้งใจการเตรียมตัวเราเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าทุกๆคนชนะคือใจคือทุกคนเต็มที่แล้วทุกคนใส่เต็มร้อยผมก็ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความรู้สึกเหล่านั้นกลับบ้านไปด้วยแล้วมันก็กระตุ้นตัวผมเองด้วยนะดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสเตจในวันนี้ครับผมขอบคุณบิลกินนะครับไนซ์เชิญครับก่อนอื่นผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นเกสในวันนี้รู้สึกเครียดครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนทั้ง24คนมี potential มากๆทุกคนเลยทุกคนเก่งมากจริงๆแล้วการตัดสินมันเลือกยากจริงๆอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับคนที่แพ้ในวันนี้หรือว่าชนะในวันนี้มันเป็นแค่นาโชว์วันนี้ครับมันไม่ได้แปลว่ายูจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้แล้วหรือว่าความพยายามที่ยูทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่ามันไม่มีความพยายามไหนที่ทำมาแล้วมันสูญเปล่าทั้งนั้นนะครับอย่าหยุดพัฒนาเศร้าได้แต่ว่าลุกขึ้นมาให้ไวแล้วก็ move on แล้วไปต่อสู้ๆครับขอบคุณทีมเกสทั้ง 2 คนอีกครั้งนะครับที่วันนี้มาให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆในมิชชั่นที่ 4 Battle นี้นะครับแล้วเจอกันครับบิลกินพุทธิพงษ์และ Night Atlas ขอบคุณครับมาถึงพี่ๆทีมดีเรคเตอร์ของเรานะครับตอนนี้อยากบอกว่าหน้าที่ของพี่ๆยังไม่จบนะครับตอนนี้น้องๆทั้ง12คนที่อยู่ใน Red Zone ยังรอการตัดสินจากพี่ๆอยู่เชิญพี่ๆปรึกษากันเพื่อเลือกเซฟน้องๆผมขอยกความหนักใจไว้ให้พี่ๆนะครับเชิญครับน้องเทรนนีทั้ง12คนใน Red Zone จะมีครึ่งหนึ่งหรือ6คนไม่ได้ไปต่อครับ